สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้มาพร้อมกับปืนกลที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสงครามเรามาดูประวัติที่มาของปืนกลอเนกประสงค์ MG42 ที่มีฉายาว่าเลื่อยวงเดือนของฮิตเลอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กันค่ะนับตั้งแต่มีการประดิษฐ์ปืนได้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในวิธีการยิงปืนให้เร็วขึ้นและความแม่นยำยิ่งขึ้นแต่บางทีสุดยอดของนวัตกรรมทั้งหมดนั้นก็คือการกำเนิดของปืนแกตลิงฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าปืนแกตลิงซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปืนกลได้ก่อให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแต่เดิมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตคนดร.ริชาร์ด จอร์แดน แกตลิงซึ่งเป็นแพทย์แต่อุทิศชีวิตให้กับงานวิศวกรรมแทนทางด้านการแพทย์เมื่อครั้งเกิดสงครามกลางเมืองในอเมริกาในปี 1861 เขาตกตะลึงเมื่อเห็นผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนในบ้านเกิดของเขาในรัฐอินเดียนาดร.คิดว่าถ้าจำนวนทหารที่ระดมกำลังเข้าสู่สงครามมีจำนวนที่ลดน้อยลงผู้คนหลายพันคนก็จะรอดชีวิตได้เขาจึงตัดสินใจที่จะทำปืนที่ทหาร1คนสามารถใช้แทนจำนวนทหาร100คนได้เพื่อลดปริมาณจำนวนทหารที่จะเข้าไปทำสงครามให้ลดน้อยลงจากนั้นเขาก็เริ่มพัฒนาปืนแกตลิงซึ่งตั้งชื่อตามชื่อของเขาโดยมัดลำกล้องปืนหลายลำกล้องเข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มอัตราการยิงปืนนี้สามารถยิงได้ 400-500 นัดต่อนาทีเมื่อเทียบกับปืนคาบศิลาในขณะนั้นซึ่งยิงได้แค่ 3 รอบต่อนาทีแสดงให้เห็นถึงความสามารถเปรียบได้กับทหารมากกว่า 100 นายอย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับความปรารถนาของเขาจำนวนทหารในสนามรบเพิ่มขึ้นและจำนวนปืนก็เพิ่มขึ้นด้วยส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณและในปี 1883 ไฮแลม แม็กซิมนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมเทียบได้กับเอดิสันได้คิดค้นแนวคิดใหม่สำหรับปืนกลขณะที่เขาฝึกยิงปืนพร้อมกับเพื่อนของเขาพัฒนาปืนกลอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่บรรจุกระสุนใหม่โดยใช้พลังงานจากแรงสะท้อนกลับที่ส่งไปยังไหลเมื่อทำการยิงปืนต่างจากปืนแกตลิงตรงที่ระบบบรรจุกระสุนแบบใหม่นี้สามารถยิงได้โดยใช้ลำกล้องเดียวลดน้ำหนักลงเหลือ 73 กิโลกรัมซึ่งเท่ากับ1 ใน 5ของปืนแกตลิงปัญหาความร้อนสูงเกินไปของลำกล้องได้รับการแก้ไขโดยใช้วิธีการระบายความร้อนด้วยน้ำโดยใช้น้ำหล่อระบบการป้อนกระสุนโดยใช้สายพานที่ใช้ในปืนแม็กซิมเป็นปัจจัยที่ทำให้มีอิทธิพลมากที่สุดต่อปืนกลสมัยใหม่เมื่อปืนกลแม็กซิมได้รับการพัฒนาประเทศที่แสดงความสนใจมากที่สุดคือประเทศในยุโรปที่ต้องรักษาอาณานิคมของตนและประเทศในยุโรปที่มีปืนแม็กซิมก็ได้เปรียบอย่างแท้จริงในสงครามล่าอาณานิคมดังตัวอย่างในการรบที่แอฟริกาใต้ในปี 1893 ระหว่างทหารอังกฤษ 700 นายพร้อมกับปืนกลแม็กซิม 5 กระบอกกับนักรบมาตาเบลล่า 3,500 คนนักรบมาตาเบลล่าจำนวน 1,500 นายถูกฆ่าแต่ทหารอังกฤษเพียง 4 นายเท่านั้นที่เสียชีวิตหลังจากนั้นปืนกลแม็กซิมก็ถูกนำไปใช้ในอังกฤษอเมริกาเยอรมันรัสเซียและฝรั่งเศสและถูกใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ปืนกลเยอรมัน MG08 ซึ่งสร้างความเสียหายกับฝ่ายพันธมิตรมากที่สุดในการทำสงครามสนามเพาะยังเป็นปืนกลที่ผลิตภายใต้ใบอนุญาตอีกด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากการซ่อนปืนกลเพื่อหลบหนีจากการยิงอย่างหนักในสงครามสนามเพาะมันก็หนักเกินไปที่จะติดตั้งปืนกลเพื่อทำการป้องกันอีกครั้งและพวกเขารู้สึกว่าจำเป็นจะต้องใช้ปืนกลในการโจมตีดังนั้นอังกฤษและฝรั่งเศสจึงพัฒนาปืนกลเบาเลวิสและชัวชัตและเยอรมันได้พัฒนา MG08-15 ซึ่งเป็นปืนกลน้ำหนักเบาของปืนกล MG08แต่ชาวเยอรมันไม่ได้ละทิ้งความได้เปรียบในการป้องกันอย่างมหาศาลของปืนกลระบายความร้อนด้วยนะที่สามารถยิงต่อเนื่องได้น้ำหนักของ MG08-15 หนักถึง 20 กิโลกรัมซึ่งหนักมากสำหรับปืนประเภทปืนกลเบาแต่สามารถใช้ได้ทั้งการป้องกันและโจมตีดังนั้นปืน 130,000 กระบอกจึงถูกผลิตขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1เยอรมันซึ่งทำสงครามทั้งสองฝ่ายทั้งในแนวรบด้านตะวันตกและตะวันออกเมื่อสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1ในปี 1918 ความได้เปรียบของสงครามเปลี่ยนไปเป็นฝ่ายพันธมิตรและแม้แต่แนวฮินเดนเบิร์กซึ่งเป็นแนวป้องกันสุดท้ายของเยอรมันก็ถูกฝ่ายพันธมิตรบุกยึดเยอรมันจึงยอมจำนนหลังจากนั้นการลงโทษอย่างรุนแรงต่อเยอรมันซึ่งเป็นคนเริ่มสงครามโลกครั้งที่ 1ซึ่งฆ่าผู้คนไปประมาณ 40 ล้านคนในช่วงระยะเวลา 4 ปีก็เริ่มต้นขึ้นผลก็คือสนธิสัญญาแวร์ซายน์ ถ้าสรุปสนธิสัญญาแวร์ซายน์โดยสังเขปก็จะสามารถสรุปได้6ข้อดังต่อไปนี้ 1.
ถอนอาณานิคมทั้งหมดที่เยอรมันถือครองไว้ในขณะนั้น 2. บริเวณอาซาสโลแลนด์คืนกลับไปยังฝรั่งเศสหลังจากได้จากฝรั่งเศสเมื่อ50 ปีที่แล้ว 3. ส่งมอบปืนใหญ่มากกว่า 5,000 กระบอกเครื่องบิน 25,000 ลำและเรือรบทุกลำที่ชาวเยอรมันครอบครองณเวลาที่ยอมจำนนต่อฝ่ายพันธมิตร 4. จำนวนกำลังพลจำกัดไม่เกิน 100,000 นายของกำลังพลทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ 5. ห้ามพัฒนารถถังเครื่องบินรบและปืนกลหนัก 6. ชดเชยค่าปฏิกรณ์สงครามเป็นการชดเชยค่าเสียหายจากสงครามมาตรการที่รุนแรงของสนธิสัญญาแวร์ซายน์เหล่านี้และมาตรการในการหลบเลี่ยงความรับผิดชอบของกองทัพเยอรมันซึ่งเป็นผู้นำสงครามโลกครั้งที่1นำไปสู่บ่อกเกิดของโศกนาฏกรรมของสงครามโลกครั้งที่2ในอีก10 ปีต่อมากองทัพเยอรมันซึ่งเป็นผู้นำในสงครามโลกครั้งที่1ได้โอนอำนาจไปยังรัฐบาลพลเรือนอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหลังจากการแพ้สงครามและปล่อยให้รัฐบาลพลเรือนลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายน์นอกจากนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1กองทัพเยอรมันได้เผยแพร่ชวนเชื่อให้ชาวเยอรมันทราบว่าพวกเขาชนะสงครามแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ก็ตามจอมพลเฮนเดเบิร์ตและเสนาธิการทั่วไปลูเทนดอร์ฟผู้สั่งการสงครามในสมัยนั้นกล่าวว่าการที่เยอรมันแพ้สงครามนั้นเกิดจากภายในของกองกำลังทรยศหักหลังกันด้วยเหตุนี้ชาวเยอรมันจึงคิดว่าการยอมจำนนอย่างกระทันหันในสงครามที่พวกเขาได้รับชัยชนะและสนธิสัญญาแวร์ซายน์ที่น่าอับอายเป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านสงครามกับชาวยิวในขณะนั้นฮิตเลอร์เข้ามามีอำนาจในการกระตุ้นความรู้สึกนึกคิดของชาวเยอรมันซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่2อย่างไรก็ตามก่อนที่ฮิตเลอร์จะขึ้นสู่อำนาจในปี 1933 มาตรการเพื่อเสริมกำลังกองทัพได้ดำเนินการอย่างลับๆหนึ่งในนั้นคือการพัฒนาปืนกลใหม่ที่ถูกสั่งห้ามโดยสนธิสัญญาแวร์ซายน์เพื่อหลบเลี่ยงต่อการทำผิดต่อสนธิสัญญาแวร์ซายน์เยอรมันปล่อยให้บริษัทไลน์เมทัลเข้าซื้อกิจการบริษัททหารของสวิตและพัฒนาปืนกลในสวิตเซอร์แลนด์ปืนกลระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่สร้างขึ้นคือ MG30 และ MG30 ก็เป็นพื้นฐานสำหรับการกำเนิด MG34 ปืนกลอเนกประสงค์ลำแรกของโลกคุณสมบัติที่สำคัญของ MG30 ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ10 กิโลกรัมคือสามารถเปลี่ยนลำกล้องปืนได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษหากลำกล้องปืนมีความร้อนสูงเกินไปเยอรมันรวมแนวคิดเปลี่ยนลำกล้องปืนง่ายๆเพื่อพัฒนาปืนกลอเนกประสงค์ที่เพิ่มอัตราการยิงของปืนกลเบาเพื่อให้ได้พลังการยิงแบบเดียวกับปืนกลหนักและปืนกลที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็คือ MG34 MG34 เป็นปืนกลนวัตกรรมใหม่ที่สามารถใช้เป็นปืนกลเบาเปลี่ยนเป็นปืนกลหนักได้หากมีขาตั้งปืนและเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่สามารถติดตั้งบนรถถังและยานพาหนะได้ในเวลานั้นในสหรัฐอเมริกามีปืนกลเบา M1918 ปืนกลหนัก M1919 และสำหรับรถถังปืนกลหนัก M2 ถูกผลิตและแยกวัตถุประสงค์ของการใช้งานออกจากกันหากคุณดูวิธีการเปลี่ยนลำกล้องปืนของ MG34 และปืนกลหนักของอเมริกา M1919 คุณจะเห็นว่ามีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดปืนกลอเนกประสงค์นี้ให้ข้อได้เปรียบที่ยอดเยี่ยมเหนือสิ่งอื่นใดในแง่ของประสิทธิภาพของการทำงานที่ง่ายขึ้นความสะดวกสบายในการจัดหากระสุนและชิ้นส่วน MG34 มีอัตราการยิง900นัดต่อนาทีหนัก12กิโลกรัมและใช้เวลาเพียง10วินาทีในการเปลี่ยนลำกล้องมันถูกใช้เป็นปืนกลหลักของกองทัพเยอรมันในช่วงการระเบิดขึ้นของสงครามโลกครั้งที่2และเหตุผลที่ปืนกลของกองทัพเยอรมันแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ในสงครามโลกครั้งที่2คือกลยุทธ์ของการใช้ปืนกลในเวลานั้นกลุ่มกรุ๊ปของเยอรมันซึ่งทั้งหมดมี9คนและปืนกล1กระบอกรวมอยู่ด้วยปืนกลเป็นศูนย์กลางของการต่อสู้และทหารราบคนอื่นๆได้รับมอบหมายให้ช่วยกันป้องกันปืนกลอย่างไรก็ตามเนื่องจากกองกำลังพันธมิตรให้ความสำคัญกับทหารราบและปืนกลมีเพียงเพื่อสนับสนุนทหารราบจึงมีความแตกต่างอย่างมากในกลยุทธ์การทำงานของปืนกลกองกำลังพันธมิตรประเมินว่าปืนกล MG34 เป็นหนึ่งใน4อาวุธหลักของเยอรมันในช่วงแรกๆของสงครามสายฟ้าแลบซึ่งมีรถถังเยอรมันปืนกลมือ MP40 และเครื่องบินทิ้งระเบิดสตูกาปืนกล MG34 สร้างความตื่นตระหนกสุดขีดให้กับฝ่ายพันธมิตรMG34 มีชิ้นส่วนมากเกินไปดังนั้นจึงแตกหักได้ง่ายในสภาวะแวดล้อมที่รุนแรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการผลิตเป็นวิธีการตัดชิ้นส่วนดังนั้นจึงผลิตได้ในปริมาณที่ต่ำและต้นทุนราคาสูง
เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านี้เยอรมันเริ่มโครงการใหม่เพื่อมาแทนที่ MG34 บริษัทที่รับผิดชอบในการพัฒนาปืนกลรุ่นใหม่ก็คือบริษัท Grundfug และ Werner Gruner นักวิศวกรหลังจากที่เขาทำการทดสอบอยู่หลายครั้งเขาตัดสินใจว่าอำนาจการยิงของปืนกลอยู่ที่อัตราการยิงและความสามารถในการยิงต่อเนื่องจึงมีการพัฒนาเพิ่มอัตราการยิงและการเปลี่ยนลำกล้องปืนที่สามารถทำได้ง่ายปืนกลที่เกิดขึ้นในรูปแบบนี้ก็คือปืนกล MG42 MG42 จึงอยู่ในรูปแบบของงานปั๊มทำให้เพิ่มการผลิตลดต้นทุนในขณะที่ใช้ชิ้นส่วนน้อยลงเมื่อจำนวนชิ้นส่วนลดลงความน่าเชื่อถือของปืนก็เพิ่มขึ้นและน้ำหนักก็เบาขึ้นอยู่ที่11 กิโลกรัมMG42 ใช้ระบบขัดกรหน่วงเวลาแบบ Roller Lock ใช้ลูกกิ้งเพื่อหน่วงเวลาเพื่อเพิ่มอัตราการยิงและสามารถยิงได้ถึง 1,200 ถึง 1,500 นัดต่อนาทีและการเปลี่ยนลำกล้องทำได้โดยการปลดตัวล็อกทางด้านขวาโครงสร้างที่เรียบง่ายนี้ช่วยทำให้ทหารที่มีประสบการณ์สามารถเปลี่ยนลำกล้องได้ภายใน7 วินาทีในขณะที่เล็งปืนอยู่และในฐานะอุปกรณ์ที่เสริมพลังให้กับปืนกล MG42 ให้ดียิ่งขึ้นมีขาตั้งที่เรียกว่า Rapid 42และ ZF40 ที่เพิ่มระยะพิสัยไกลขาตั้งมีราคาแพงกว่าปืนกล MG42 แต่มีช็อคอัพระบบไฮดรอลิกซึ่งช่วยให้ปืนกลยิงได้โดยมีระยะสะท้อนกลับเกือบเป็นศูนย์ ZF40 ทำให้สามารถระบุศัตรูจากพิสัยไกลได้และมีแนวสายตาที่สว่างขึ้นเพื่อให้สามารถยิงในเวลากลางคืนได้หากคุณติดขาตั้งและ ZF40 เข้ากับ MG42 ระยะการสังหารที่มีประสิทธิภาพจะเกิน 2 กิโลเมตรและกองกำลังพันธมิตรจะถูกโจมตีโดยศัตรูที่มองไม่เห็นทำให้มันกลายเป็นอาวุธแห่งความหวาดกลัวเนื่องจากเสียงที่โดดเด่นของ MG42 จึงถูกเรียกว่าเลื่อยวงเดือยของฮิตเลอร์เนื่องจาก MG42 เป็นหนึ่งในอาวุธที่สร้างความเสียหายมากที่สุดให้กับฝ่ายพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เป็นที่ทราบกันดีว่ากองกำลังพันธมิตรประมาณ 3,000 นายถูกปืนกล MG42 สังหารระหว่างการยกพลขึ้นบกที่นอร์มันดี Werner Gruner ผู้พัฒนา MG42 ได้ถือว่ามีอิทธิพลมากที่สุดต่อปืนกลสมัยใหม่ได้หันหลังให้กับสงครามและกลับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนแต่กลับถูกนำตัวไปยังสหภาพโซเวียตภายหลังสงครามเพื่อถ่ายทอดเทคนิคต่างๆให้กับสหภาพโซเวียตเป็นเวลา 5 ปีในปี 1950 เขากลับไปเยอรมันตะวันตกซึ่งเขาอุทิศชีวิตเพื่อพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรให้กับบ้านเกิดของเขาที่ถูกทำลายโดยไม่เกี่ยวข้องกับอาวุธอีกเลยวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปืนกลและปืนกลเยอรมัน MG42 กันแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินต่อไปได้โดยผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ